อัปเดตเส้นทางพายุพร้อมตั้งรับฝนชุดใหม่ฝนกระหน่ำทุกภาคอิทธิพลลมมรสุมกำลังแรงขึ้นจับตาลมเปลี่ยนทิศฤดูหนาวใกล้เข้ามาแล้วฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่3 ตุลาคม 2568วันนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนน้อยแต่ก็มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนเช้าอาจมีฝนและการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำและช่วงดึกส่วนในตอนกลางวันจะมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวพร้อมทั้งไปติดตามเส้นทางของฝนชุดใหม่และพายุจะเคลื่อนตัวไปในทิศทางใดจะส่งผลกระทบด้านใดต่อบริเวณประเทศไทยของเราบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินกดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะจากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ ECMWF ประกอบกับการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าพายุโซนร้อนแมดโมมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณประเทศฟิลิปปินส์โดยจะทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักในหลายพื้นที่เป็นวงกว้างโดยเฉพาะบริเวณเกาะลูซอนตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศและยืดระยะเวลาออกไปสัก 2-3 วันนะคะเนื่องจากพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวออกจากประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงค่ำของวันนี้และลงสู่ทะเลจีนใต้ยังคงมีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อนมีโอกาสจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นถึงพายุไต้ฝุ่นเมื่อเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้จะเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยให้มีกำลังแรงขึ้นบ้างทำให้ทั่วไทยจะค่อยๆมีฝนเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างไรก็ดีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่5 ตุลาคมภาพรวมทั่วไทยยังคงมีฝนลดลงจะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้เป็นส่วนใหญ่สำหรับบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับอิทธิพลทางอ้อมของพายุลูกนี้เนื่องจากเมื่อพายุเคลื่อนตัวเข้าประชิดชายฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ 25-26 ตุลาคมจะส่งผลทำให้ขอบรอบวงของพายุสาดนำและแผ่ความชื้นกระจายตัวเข้ามาถึงในบริเวณตอนบนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักบางแห่งและอาจมีลมกระโชกแรงติดตามมาด้วยประกอบกับร่องมรสุมจะขยับกลับลงมาพาดผ่านบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นบ้างลักษณะเช่นนี้จะทำให้ทั่วไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนพื้นที่ให้เฝ้าระวังและรับมือกับฝนตกหนักเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันในวันที่6 ตุลาคมอันได้แก่จังหวัดน่านเชียงรายพะเยาเลยหนองคายและบึงกาฬส่วนพื้นที่อื่นๆได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้นจากโมเดลจะเห็นได้ว่าเมื่อพายุเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้หรือประเทศเวียดนามตอนบนก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงและจะค่อยๆสลายตัวลงในบริเวณประเทศเมียนมาตอนบนซึ่งพายุลูกนี้จะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยของเราเพียงแต่ส่งผลทางอ้อมดึงดูดเหนี่ยวนำลมมรสุมเท่านั้นอีกทั้งรอบขอบวงของพายุอาจสาดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนบ้างจึงทำให้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 ตุลาคมทั่วไทยยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งหลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 12 ตุลาคมสภาพอากาศเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเห็นสัญญาณของกระแสลมที่เปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้นพัดจากฝั่งทะเลจีนใต้และเริ่มมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเป็นระลอกแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้าบางพื้นที่มีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสส่วนในตอนกลางวันจะมีอากาศร้อนอบอ้าวควรดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะในช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูกาลที่สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนส่วนลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้โดยมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาอีกแรงแต่เนื่องจากลมมรสุมมีกำลังอ่อนจึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่
พื้นที่ที่มีฝนตกหนักกระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อมเล็กๆเท่านั้นโดยตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็เริ่มมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ในขณะที่ช่วงเย็นต่อเนื่องไปจนถึงช่วงค่ำของวันนี้การกระจายตัวของฝนจะแผ่เพิ่มมากขึ้นโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ส่วนในช่วงดึกของวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจากโมเดลจะเห็นได้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ยังคงถูกปกคลุมด้วยสีฟ้าซึ่งเป็นฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่งเท่านั้นส่วนพื้นที่สีเหลืองเข้มจนถึงสีแดงจะกระจายตัวอยู่เป็นจุดบริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนตกหนักหลังจากนั้นในช่วงดึกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนบางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้การกระจายตัวของฝนยังคงมีบางแห่งมีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางพื้นที่ฝนส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำบางพื้นที่อาจมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกจากอิทธิพลของร่องมรสุมและลมมรสุมจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในค่ำวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยหนองคายหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสาครและสมุทรสงครามอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสแม้ภาพรวมการกระจายตัวของฝนจะลดลงบ้างแต่ยังคงมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมบางแห่งขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยติดตามรับมือเฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นเอาไว้ด้วยส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนโดยมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองระยะนี้สภาพอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนในช่วงปลายฤดูฝนก่อนเข้าสู่ฤดูหนาวโดยทุกปีการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวจะอยู่ในช่วงกลางเดือนไปจนถึงสัปดาห์ที่3ของเดือนซึ่งเรายังคงต้องติดตามการอัปเดตของกรมอุตุนิยมวิทยาและประกาศอย่างเป็นทางการ
การเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงไหนซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ